สวัสดีครับวีนั่งทำงานอยู่ที่ห้องทำงานได้ยินเสียงอะครับได้ยินเสียงน้ำตกออกมาดูน้ำตกครับน้ำตกน้ำมันตกลงไปในร่องนะฮะร่องเล็กๆนะครับวันนี้นั่งทำงานอยู่ครับได้ยินเสียงน้ำตกก็เสียงน้ำตกที่ไหนมันก็ตกมาตามนี้แหละครับเนี่ยนะฮะค่อยๆตกไปนะครับตกไปก็มีลำธารเล็กๆครับนี่ฮะตกไปทางนั้นนะครับแล้วก็มีสะพานนี่เป็นสะพานครับสะพานข้ามอะไรดีข้ามฟากครับจากฟากอาคารเรียนไปฟากหอพักก็พอดีน้ำลงเยอะฮะไฟดับวันนี้นะครับนั่งอยู่ได้ยินเสียงน้ำตกก็เลยไปเดินมาดูน้ำมันตกจริงๆครับหน้าตาน้ำตกเป็นอย่างนี้ครับนะฮะได้ยินเสียงผมกันไหมเนี่ยสงสัยเสียงน้ำตกจะกลบหมดนะครับเมื่อกี้นั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ที่คณะก็บอกว่ามันมีน้ำตกครับก็เลยมาดูน้ำตกอันนี้ไม่รู้ยออะไรฮะไหนลองไปดูต้นยอซิเนี่ยครับก็มาไหลมาอย่างเงี้ยนะครับเดินไปก็เสียวเห็นพี่นายบอกว่าน้ำตกบ่อยครับจะเสียงดังนู่นนะฮะเห็นเนินต้นน้ำตกน่าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็จะไหลไปทางนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็มีสะพานข้ามฟากลองไปดูสะพานกันครับสะพานข้ามฝั่งอาคารเรียนไปหอพักไม่ได้ทำฝายนะฮะแถวนี้ถ้าทำฝายก็จะเป็นฝายน้ำล้นน้ำไม่ไหลไปไหนถ้าทำฝายครับไม่ได้ทำปล่อยน้ำมันไหลไปนะครับแสงกำลังสวยเลยมีคอนลอยด้วยนะครับสงสัยมีใครจุดไฟหรือเปล่ามีควันฮะใช่ไหมมีควันจริงๆด้วยสังเกตดูนะครับบรรยากาศมาดูสะพานนะครับสะพานนี้แข็งแรงขึ้นเยอะนะครับสะพานใหม่ฮะใช้เหล็กแข็งแรงเมื่อก่อนเป็นหัวแตะแดดเริ่มออกแล้วนี่นะครับน้ำก็จะค่อยๆไหลไป
ไปตามร่องน้ำเล็กๆได้ยินเสียงน้ำไหลกันไหมครับสบายๆไหนมาลองหอพักอยู่ทางนู้นนะครับเดินไปตามทางแคบๆนี้นะฮะส่วนอาคารเรียนที่ทำงานก็จะอยู่ตรงนี้ขึ้นไปตามทางนี้นะครับก็จะเจอซุ้มไม้ไผ่นะฮะเป็นต้นไผ่ครับส่วนน้ำก็อยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยนะครับเสียงน้ำตกครับดูเมื่อกี้มีพี่แลขานะครับทักว่ามีเสียงน้ำตกก็เลยเดินมาดูครับนี่ก็เป็นป่าไผ่นะครับเป็นเสียงน้ำล้นสวัสดีครับเท่านี้ก่อนนะครับ